ปลูกไม้พยุงไว้นะครับโตไวมาก2 ปีครับ2 ปีกว่านิดๆครับปลูกไว้3 ต้นครับอีก2 ต้นนะครับสูงพอๆกับยอดมะพร้าวนะครับส่วนต้นนี้นะครับปลูกไปปลูกมากลายเป็นง่ามหนังสติ๊กแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอากิ่งนี้ไว้นะครับเพราะว่ากิ่งนี้จะใหญ่กว่ากิ่งนี้เล็กกว่าเดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวไปเตรียมเครื่องมือก่อนนะกลายเป็นง่ามหนังสติ๊กเลยต้นใหญ่มากไวมาก